ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้ท่ามกลางชีวิตที่วุ่นวายและเร่งรีบสุดๆพวกเรากำลังจะมาทำความเข้าใจกับคำสอนที่ทรงคุณค่ามากๆและที่สำคัญคือมันเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของหลวงพ่อคำเสียงสุวรรณโนซึ่งว่าด้วยเรื่องของการเจริญสตินั่นเองโดยเราจะเริ่มจากแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของมนุษย์พวกเราเลยเอาละเริ่มกันที่คำถามแกนหลักเลยนะพวกเรากำลังใช้ชีวิตอยู่จริงๆหรือปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับความหลงลืมตัวคำถามนี้แหละที่อธิบายภาพรวมของประสบการณ์การใช้ชีวิตของมนุษย์ตามที่เนื้อหาระบุไว้ได้ดีที่สุดลองนึกภาพตามนะในแต่ละวันเนี่ยเราใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะหรือปล่อยให้ระบบออโต้ไพลอตทำงานแทนแบบไม่รู้ตัวเหมือนตอนที่เราไถฟีดโซเชียลไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงมารู้ตัวอีกทีก็หมดเวลาไปแล้วหรือการรีบๆทำนู่นทำนี่โดยที่ใจเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยเอาเข้าจริงมันมีแค่2โหมดนี้สลับกันไปมาเท่านั้นเองนั่นคือการมีตัวรู้กับตัวหลงการสร้างตัวรู้หรือความรู้สึกตัวเนี่ยจะเข้าไปจัดการและกำจัดตัวหลงออกไปโดยอัตโนมัติซึ่งในเนื้อหาเขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่าความหลงลืมตัวเนี่ยแหละคือรากฐานของการกระทำที่ไม่ดีทั้งหลายถ้าพวกเรามีตัวรู้เมื่อไหร่ตัวหลงก็จะไม่มีที่ยืนเหมือนเวลาที่เราเปิดไฟปุ๊บความมืดก็หายไปปั๊บเลยทีนี้ประเด็นที่สำคัญมากๆเลยก็คือการสร้างความรู้สึกตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องปลีกวิเวกหนีหายเข้าไปอยู่ในป่าลึกนะแต่มันคือการลงมือปฏิบัติเพื่อเข้าไปสัมผัสกับความจริงผ่านรากฐานที่เรียกว่าสติปัฏฐาน 4ซึ่งเป็นการเจริญสติเพื่อให้เกิดความตื่นรู้อย่างสมบูรณ์ท่ามกลางชีวิตปกติของเรานี่แหละสติปัฏฐาน 4หรือฐานที่ตั้งของสติทั้ง4หมวดนี้ก็จะมีกายเวทนาจิตและธรรมลองจินตนาการดูสิว่ามันคือการเฝ้าสังเกตชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติสุดๆการตามรู้กายก็คือรู้ว่าร่างกายกำลังขยับยืนเดินนั่งนอนส่วนเวทนาคือการรับรู้ว่าตอนนี้รู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆจิตคือการเห็นอารมณ์เช่นตอนนี้โกรธอยู่นะหรือหลงไปแล้วและดำคือการเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงว่ามันเกิดแล้วก็ดับไปการฝึกความรู้สึกตัวผ่านทั้ง4หมวดนี้เรื่อยๆมันจะกลายเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติพอทำซ้ำๆสติมันจะทำงานของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปเค้นหรือบีบบังคับมันเลยมาดูการใช้งานจริงดีกว่าเพราะเอาจริงๆเราสามารถฝึกสติได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะกำลังเดินนั่งหรือแม้แต่ตอนทำกิจวัตรธรรมดาอย่างการขับรถนี่แหละสิ่งที่น่าสนใจมากในจุดนี้คือการเปลี่ยนเป้าหมายทางจิตใจที่ดูเป็นนามธรรมจับต้องยากให้กลายมาเป็นการกระทำทางกายภาพที่ทำได้จริงและง่ายสุดๆหลวงพ่อท่านสอนว่าให้เอาสติมาเป็นคนขับรถขั้นแรกเลยตั้งสติก่อนสตาร์ทรถพอสตาร์ทปุ๊บก็ให้รู้ตัวพอเอามือจับพวงมาลัยก็สัมผัสด้วยความรู้สึกตัวจะเข้าเกียร์เหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งก็ให้รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันในทุกๆการเคลื่อนไหวลองนึกภาพตามนะรีบสุดๆแล้วดันมาเจอไฟแดงโอ้โหปกติใจเราคงจะหงุดหงิดบ่นในใจสารพัดความคิดปรุงแต่งว่าจะไปซ้ายไหมแต่เดี๋ยวแทนที่จะปล่อยให้เป็นแบบนั้นพวกเราสามารถใช้จังหวะนี้แหละเป็นสนามซ้อมสังเกตใจตัวเองลองดูสิว่าใจมันกำลังร้อนรนไหมมันกระวนกระวายหรือเปล่านี่คือการไม่ปล่อยให้ตัวเองนั่งหงุดหงิดฟรีๆแต่เปลี่ยนสถานการณ์ชวนปวดหัวให้กลายเป็นการปฏิบัติธรรมซะเลยพอพวกเราเริ่มสังเกตกิจวัตรเหล่านี้บ่อยๆเข้าแหล่งข้อมูลก็แนะนำให้พวกเราแยกแยะ2สิ่งนี้ให้ชัดเจนนั่นคือการกระทำทางกายหรือที่เรียกว่ารูปและสภาวะทางใจหรือนามการเข้าใจความต่างของ2สิ่งนี้บอกเลยว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆกฎคือพวกเราต้องโฟกัสแค่ทีละอย่างถ้าร่างกายขยับเราก็ดูที่รูปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดมันแวบขึ้นมาปุ๊บเราต้องหยุดสนใจร่างกายและย้ายความรู้สึกตัวไปที่ความคิดหรือนามที่เพิ่งเกิดนั้นทันทีมันคือการสลับโฟกัสอย่างรวดเร็วและตื่นตัวสุดๆเนื้อหาเน้นย้ำไว้ชัดเจนเลยว่าจิตของพวกเราเนี่ยรับรู้ได้แค่ทีละขณะเท่านั้นจะมารับรู้รูปกับนามพร้อมกันไม่ได้เด็ดขาดดังนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันแบบเป๊ะๆอะไรเกิดก่อนให้รู้ก่อนสิ่งไหนตามมาก็ค่อยรู้ทีหลังการปล่อยให้มันซ้อนทับกันจะทำให้พวกเราหลุดจากปัจจุบันแล้วกลับไปจมอยู่ในความหลงลืมตัวอีกฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมล่ะแต่เอาเข้าจริงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเราพยายามมากเกินไปจนการฝึกที่ควรจะทำให้ใจสงบกลับกลายมาเป็นตัวการสร้างความอึดอัดเสียเองนี่เป็นอุปสรรคคลาสสิกที่หลายคนเจอเลยถ้ายิ่งปฏิบัติแล้วยิ่งรู้สึกตึงปวดหัวหนักอึ้งหรือสงสัยในตัวเองแหล่งข้อมูลบอกไว้เลยว่าพวกเราอาจจะกำลังหลุดออกนอกเส้นทางที่ถูกต้องแล้วล่ะอาการเพ่งเอาเป็นเอาตายหรืออยากจะรู้ให้ได้ถูกจังหวะเนี่ย
มันมีตัณหาหรือความอยากแอบแฝงอยู่เบื้องหลังนั่นเอง จิตใจของพวกเรามันชอบแกว่งไปมาระหว่างสองขั้วสุดโต่งนี้เสมอ พอตึงเกินไปมีความอยากมากไป มันก็กลายเป็นการเพ่งจนอึดอัด แต่พอหย่อนเกินไปมันก็กลายเป็นการเผลอปล่อยใจล่องลอย จิตก็เลยต้องดิ้นรนเพื่อหาจุดสมดุลให้เจอ แต่วิธีแก้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องไปฝืนหรือพยายามดึงมันกลับมานะ แค่รู้ว่าตอนนี้กำลังเพ่งอยู่นะ จิตมันจะตกลงสู่ทางสายกลางเองเลย หรือแค่รู้ว่ากำลังเผลอจิตก็จะเป็นกลางทันที การแค่รับรู้อาการที่กำลังเกิดอย่างซื่อตรงนี้แหละคือกุญแจสำคัญที่พาจิตกลับเข้าสู่ทางสายกลางอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด โดยไม่ต้องออกแรงบังคับอะไรเลย พอพวกเราเข้าใจเรื่องความเป็นกลางแล้ว สิ่งนี้จะพาพวกเราไปสู่การเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลย ว่าเราควรจะรับมือกับอารมณ์แย่ๆหรืออุปสรรคที่พุ่งเข้ามาในแต่ละวันยังไง มีโค้ดหนึ่งในเนื้อหาที่คมมากๆบอกว่าอุปสรรคคือครูสอนธรรมะปกติเวลาพวกเราเจอความเจ็บปวดความง่วงหรือความโกรธเรามักจะเกลียดมันใช่ไหมพยายามจะผลักมันออกไปแต่จริงๆแล้วเราไม่ควรทำแบบนั้นเพราะความลำบากเหล่านี้นี่แหละที่กำลังทำหน้าที่บอกความจริงกับเราอย่างตรงไปตรงมาเพื่อสอนให้เห็นว่าความทุกข์เนี่ยมันไม่เที่ยงนะเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปมันมีความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่มากซ่อนอยู่ตรงนี้นะการเรียนรู้จากความทุกข์คือการเฝ้าดูมันในฐานะนักเรียนโดยไม่เอาตัวเข้าไปคลุกคลีแต่การเรียนแบบความทุกข์คือการปล่อยให้มันกลืนกินเราจนเรากลายเป็นตัวความทุกข์นั้นซะเองลองนึกภาพเหมือนเวลาคุณพ่อสอนพวกเราสิท่านอาจจะบอกว่าอย่าตื่นสายนะทั้งที่ตัวท่านเองนั่นแหละตื่นสายให้เห็นประจำความทุกข์ก็เหมือนกันเลยมันโชว์ความเจ็บปวดให้เราเห็นเป็นตัวอย่างเพื่อให้เราได้เรียนรู้จากมันโดยที่พวกเราไม่ต้องไปทำพฤติกรรมเรียนแบบหรือกระโดดลงไปเป็นความทุกข์ตามมันท้ายที่สุดแล้วนะ การฝึกความรู้สึกตัวในทุกๆวันการค่อยๆสะสมตัวรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนกับการสะสมมวลน้ำบริสุทธิ์เอาไว้เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับไฟแห่งกิเลสและความทุกข์ที่แน่นอนว่ามันจะต้องโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตพวกเราเข้าสักวันก่อนจะลากันไปในวันนี้มีคำถามหนึ่งอยากให้ทุกคนลองเก็บไปทบทวนกันดูระหว่างที่ใช้ชีวิตประจำวันเมื่อไฟแห่งความทุกข์ลุกโชนขึ้นมาจริงๆน้ำแห่งสติของพวกเราพร้อมที่จะดับมันแล้วหรือยังหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะสวัสดีครับ